รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยโลกกำลังเผชิญกับปัญหาพลังงานในทุกวันเราใช้น้ำมันมากกว่า80ล้านบาร์เรลและก๊าซธรรมชาติกว่า 7,000 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่น้ำมันและก๊าซหายากขึ้นเรื่อยๆค้นพบได้แต่แหล่งซึ่งเล็กกว่าที่เคยกลายเป็นวิกฤตซึ่งมีให้เหล่าองค์กรด้านพลังงานต้องเข้าค้นหาในที่ที่อาจจะอันตรายที่สุดอย่างทะเลเหนือสภาพของอากาศที่เลวร้ายทอดยาวระหว่างเกาะอังกฤษและสแกนดิเนเวียกว่าหลายพันปีที่ทะเลเหนือขึ้นชื่อในเรื่องของพายุคลื่นของที่นี่วัดได้สูงถึง25เมตรดังนั้นการขุดเจาะน้ำมันเกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ลึกลงไปใต้ทะเลเหนือเป็นน้ำมัน 15,000 ล้านบาร์เรลและก๊าซธรรมชาติ5 ล้านล้านลูกบาศก์เมตรจึงเป็นมูลค่าคู่ควรที่จะเสี่ยงเพื่อแลกมาการจะเจาะเข้าถึงแหล่งน้ำมันนี้ต้องอาศัยสุดยอดแท่นขุดเจาะตัวอย่างเช่นเจ้านี่ The Noble Pierce ปีศาจขนาด 9,700 ตันนี้สามารถเจาะหลุมได้ลึกกว่า 7 กิโลเมตรใต้พื้นทะเลตัวแท่นและขาของมันถูกออกแบบพิเศษสำหรับสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเช่นนี้ทุกๆชิ้นส่วนของมันคือสิ่งจำเป็นเพราะจุดนี้ของมหาสมุทรแอตแลนติกเปรียบได้กับฆาตกรตั้งแต่ปี 1980 คนงานกว่า 350 คนบนแท่นขุดเจาะต้องสังเวยชีวิตของพวกเขาไฟไหม้อยู่บนเรือไพเพอร์เป็นความน่ากลัวที่คนงานแท่นขุดเจาะทุกคนรู้เหมือนคนพวกนี้เตรียมแต่งตัวเพื่อเข้ากะในอีก2 สัปดาห์พวกเขาอยู่ที่เมืองเดนเฮลเดอร์บนชายฝั่งของเนเธอร์แลนด์ต้องเดินทางประมาณ150 กิโลเมตรผ่านเขตน้ำเย็นของทะเลเหนือเพื่อทำงานบนแท่นขุดเจาะโนเบิลเพียร์จากการเดินทางที่ยากลำบากเหล่าคนงานต้องสวมชุดป้องกันพิเศษเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกายถ้าเฮลิคอปเตอร์ตกในหน้าหนาวอาจทำให้พวกเขาจมดิ่งลงในน้ำหนาวจัดหากไม่มีการป้องกันพวกเขาจะหมดสติภายใน30 นาทีและตายภายใน1 ชั่วโมงอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์เกิดไม่บ่อยแต่ก็เป็นความเสี่ยงของอาชีพนี้ในช่วง20 ปีมานี้มีคนงานแท่นขุดเจาะกว่า60 คนตายเพราะเฮลิคอปเตอร์ตกลงในทะเลเหนือเป็นเรื่องจริงที่มีการยืนยันและพวกเขาก็ต้องอยู่กับความคิดนั้นพักใหญ่การเดินทางใช้เวลากว่าชั่วโมงแต่แล้วก็ปรากฏภาพแท่นขุดเจาะเหมือนเกาะเล็กๆกลางท้องทะเลเปลี่ยนความสนใจพวกเขาไปยังงานใหญ่ข้างหน้าโนเบิลเพียร์กำลังจะเริ่มภารกิจใหม่การขุดเจาะไปยังแหล่งกักเก็บก๊าซธรรมชาติมูลค่า$350 ล้านท่านขุดเจาะนี้เชี่ยวชาญการค้นหาปิโตรเลียมเหมาะสมสำหรับภารกิจของมันในการเดินทางทั่วมหาสมุทรและขุดเจาะหาน้ำมันและก๊าซอันล้ำค่าที่ฝังอยู่ลึกลงไปใต้ก้นทะเลมันไม่เหมือนกับเรือแต่ละมุมของมันมีขาพับที่ยาวถึง100 เมตรเมื่อมันถึงเป้าหมายที่คาดว่าจะพบปิโตรเลียมมอเตอร์ทรงพลังจะดันขาเหล่านี้ผ่านน้ำจนลึกลงไปถึงก้นทะเลทอดสมอลงไปตั้งตระหง่านอยู่ด้วยขาที่เหมือนขาตั้งซึ่งทำให้แท่นมั่นคงสามารถขุดเจาะได้แม้จะมีพายุในทะเลซึ่งมันสำคัญเพราะทั้งหมดที่โนเบิลเพียร์คือเรื่องของการขุดเจาะล้วนๆจากส่วนติดตั้งอยู่กับหอสูง45 เมตรหรือเรียกว่าปั้นจันทร์สว่านจะเจาะช่องไปยังที่น้ำมันและก๊าซสะสมอยู่ตามชั้นหินแต่การเจาะต้องอาศัยทุกสิ่งที่อยู่บนแท่นในการทำงานใช้คนถึง80 คนในการดำเนินงานจึงมีอาคาร4 ชั้นสำหรับคนที่นี่ที่ด้านล่างตัวแท่นโลหะอัดแน่นไปด้วยอุปกรณ์รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซล 1,200 แรงม้า6 ตัวที่ช่วยสร้างกระแสไฟเพื่อให้สว่านสามารถทำงานได้24 ชั่วโมงการทำงานแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า$55,000ดังนั้นทุกครั้งที่สว่านหยุดก็จะเป็นการสูญเงินเปล่านั่นเป็นสาเหตุที่แท่นและคนงานต้องทำงานอย่างหนักคนงานต้องเข้ากะวันละ12 ชั่วโมงยาวรวดเดียว2 สัปดาห์จากนั้นก็นั่งเฮลิคอปเตอร์กลับจากแท่นไปพัก2 สัปดาห์ทุกงานที่นี่มีแต่ความอันตรายมือหัก
กระดูกแตกหรือถึงแก่ความตายความเสี่ยงสูงแต่ก็ได้เงินเดือนสูงถึง$100,000ต่อการทำงาน 6 เดือนดึงดูดคนงานจากทั่วสารทิศทั้งลิทัวเนียมอลตาโปรตุเกสนอร์เวย์ฝรั่งเศสทั้งหมด 9 ประเทศพวกเขามีรายได้ตลอดเพราะเครื่องจักรปีศาจไม่เคยหยุดทำงานและถึงแม้มันจะทำงานไม่หยุดแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จริงแล้วแท่นขุดเจาะที่ทำงานอยู่ในมหาสมุทรทั้งโลกมีอยู่มากกว่า500แท่นยังตอบสนองความต้องการของทั้งโลกไม่ได้ดังนั้นบริษัทต่างๆจึงเร่งแข่งขันสร้างแท่นขุดเจาะเพิ่มให้มากที่สุดแต่การสร้างมันขึ้นต้องอาศัยอีกหนึ่งมหึมางานสร้างอู่ต่อเรือขนาดยักษ์ที่สามารถเนรมิตเครื่องจักรปีศาจเหล่านี้ได้อย่างเช่นอู่ต่อเรือแห่งหนึ่งใน Southeast Asia ทางด้านตะวันตกของสิงคโปร์มีชื่อว่าอู่ต่อเรือ Capel Fields สร้างสรรค์แท่นขุดเจาะน้ำมันมากกว่าที่ใดในโลกอู่ต่อเรือบางที่มีคนงานไม่กี่ร้อยคนแต่ที่นี่มีมากถึง 4,000 คนที่ทำงานในแต่ละวันขนาดของมันใหญ่เท่า38สนามฟุตบอลทอดตัวยาวกว่า69เอเคอร์ผลิตเพียงแค่แท่นขุดเจาะน้ำมันอู่เรือแห้งขนาดมหึมานี้ใหญ่เท่ากับสระว่ายน้ำมาตรฐาน24สระขณะนี้บริษัทแคปเปลเฟลที่สิงคโปร์ผลิตแท่นขุดเจาะน้ำมันใหม่เกือบครึ่งของทั้งหมดในโลกเพื่อแยกส่วนแบ่งทางการตลาดพวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เฉียบคมตอนที่ช่วงเวลาเป็นใจเราจะสร้างแท่นขุดเจาะให้ได้มากที่สุดพวกเขารู้ว่าเวลาที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นจะสามารถขายเครื่องจักรเหล่านี้ได้มากเท่าที่จะทำไหวและต้องสร้างอย่างเร็วก่อนที่ตลาดจะซบเซาอู่ต่อเรือทั่วไปสร้างแท่นขุดทีละ1 หรือ 2 อันแต่ที่อู่ต่อเรือแห่งนี้ออกแบบและก่อสร้างแท่นขุดเจาะได้มากถึงครั้งละ23 อันมีราคาระหว่าง130ถึง450 ล้านดอลลาร์ต่อชิ้นหากผลิตสินค้าทั้งหมดไม่เสร็จตามกำหนดพอคูณด้วยจำนวน23ท่านจะได้มูลค่าความเสียหายหลายพันล้านดอลลาร์เป็นความผิดพลาดที่อาจทำลายบริษัทและสร้างความพอใจให้กับคู่แข่งอู่ต่อเรือจากมิสซิสซิปปีจนถึงเกาหลีใต้อยากที่จะแย่งธุรกิจของแคปเปลเฟลเขาเป็นบริษัทชั้นนำไม่มีที่ให้สำหรับความผิดพลาดแต่บริษัทนี้เหนือกว่าทุกที่ประสบการณ์กว่า35 ปีกับการสร้างแท่นขุดเจาะในพื้นที่อากาศร้อนและชื้นอากาศร้อนยังอธิบายได้ถึงวิธีที่ใช้สร้างแท่นขุดเจาะเหล่านี้ถ้าคุณกำลังสร้างแท่นขุดเจาะ23 อันท่ามกลางความตื่นเต้นความเลินเล่อใดๆก็อาจทำลายแผนการผลิตทั้งหมดฉะนั้นบริษัทใช้เวลาหลายทศวรรษขจัดความบกพร่องในขั้นตอนการผลิตออกไปเราพยายามจะคิดค้นกระบวนการในการก่อสร้างอื่นๆที่ทำให้เราผลิตได้ดีขึ้นปลอดภัยขึ้นและถูกขึ้นนะครับและเร็วขึ้นเพื่อเร่งความเร็วการผลิตขั้นแรกจึงสร้างแท่นขุดเจาะทั้งอันในที่โปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างที่ทุกคนเห็นนี่นะทีมวิศวกรทำงานกับโปรแกรมออกแบบสิ่งก่อสร้างทางทะเลที่ล้ำสมัยนี่เป็นการออกแบบแท่นขุดเจาะใหม่ล่าสุดความสูง69 เมตรพร้อมขายาว158 เมตรพื้นที่อาศัย5 ชั้นสำหรับคนงาน112 คนมันคือแท่นขุดเจาะขั้นสูงรุ่นใหม่ทรงประสิทธิภาพจะเจาะได้ลึกและเร็วกว่าแท่นขุดรุ่นก่อนแต่งานชิ้นนี้ยังเป็นแค่ขั้นตอนออกแบบเท่านั้นทีมวิศวกรกำลังตรวจสอบแผนงานสำหรับพื้นที่ใต้ปั้นจันทร์และก็เพิ่งเจอข้อผิดพลาดท่อตรงส่วนนี้จะถูกประตูเปิดมากระแทกมันอาจเป็นหายนะถ้าเขาสร้างของจริงขึ้นมาในนี้พวกเขาแก้ไขได้ง่ายเพียงแค่คลิกเมาส์เมื่อทีมงานแก้ไขปัญหาการออกแบบเสร็จคอมพิวเตอร์จะบอกทุกขั้นตอนการก่อสร้างเพื่อทำให้งานที่ออกแบบไว้กลายเป็นจริงซึ่งจะใช้เวลา18 เดือนถ้าพวกเขาสามารถยึดตามตารางที่กำหนดไว้ได้ขั้นแรกแผ่นเหล็กจะถูกตัดตามขนาดและรูปร่างพอดีทุกการตัดถูกควบคุมโดยคอมพิวเตอร์โดยใช้ข้อมูลจากโปรแกรมการออกแบบโปรแกรมยังช่วยสร้างแบบร่างของชิ้นส่วนที่ต้องยึดตามในทุกขั้นตอนการผลิตการสร้างแท่นขุดเจาะเป็นเหมือนการต่อชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เข้าด้วยกันเพียงแต่จิ๊กซอว์นี้ขนาดมหึมามันทำด้วยชิ้นส่วนเหล็ก 25,000 ชิ้นและอีกหลายร้อยชีวิตขึ้นอยู่กับว่าต้องใช้มากแค่ไหนแม้วิธีการนี้มีประสิทธิภาพ
และได้คนงานกว่า 800 คนทุ่มเทกับแท่นขุดเจาะเดียวมันก็ยังใช้เวลาถึง 6 เดือนในการทำให้แผ่นเหล็กทุกแผ่นรวมเข้าเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆ1 ชิ้นส่วนนี้เป็นส่วนของตัวแท่นที่มีปั๊มขนาดยักษ์อยู่ข้างในใหญ่พอๆกับหัวรถจักรมีความยาว 20 เมตรและหนักกว่า 55 ตันเมื่อชิ้นส่วนของแท่นนี้ทำเสร็จก็จะถูกย้ายไปไว้ที่อู่เรือแห้งที่ซึ่งพวกเขานำมันไปเชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆจนกระทั่งมันเสร็จเป็นรูปเป็นร่างเพราะฉะนั้นการก่อสร้างต้องเป็นไปตามกำหนดต่อไปเป็นขั้นตอนที่ยากคือการนำมันออกจากอู่เรือไปยังพื้นน้ำและงานมหึมาการสร้างนี้ยังต้องใช้เวลาอีกครึ่งปีหลังทำเสร็จในการเข้าร่วมสมทบการขุดเจาะน้ำมันกลับไปที่ทะเลเหนือโนเบิลเพียร์ได้รับการว่าจ้างจากบริษัทน้ำมันในฝรั่งเศสไปขุดเจาะแหล่งใหม่แต่ครั้งนี้มันจะต้องยึดติดและขุดเจาะผ่านสิ่งที่เรียกว่าแพลตฟอร์มถาวรแพลตฟอร์มถาวรเป็นโครงสร้างที่เห็นอยู่ทางด้านขวาของโนเบิลเพียร์แพลตฟอร์มนี้จะติดตั้งไว้ที่นักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบแล้วว่าน่าจะมีแหล่งน้ำมันและก๊าซขนาดใหญ่โดยใช้เครื่องมือขั้นสูงที่สามารถมองเห็นลึกลงไปใต้ผิวโลกแพลตฟอร์มนี้ได้ทำการเชื่อมต่อท่อส่งน้ำมันไปยังชายฝั่งแล้วแต่ตอนนี้มันต้องการเจาะที่ใหม่ซึ่งไม่สามารถทำเองได้เป็นเหตุผลที่ต้องใช้แท่นขุดเจาะอย่างโนเบิลเพียร์มันเป็นงานที่ยากมากแต่โนเบิลเพียร์ทำได้เพราะมันสามารถยกตัวขึ้นได้สูงกว่าตึก7 ชั้นเหนือน้ำทะเลมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่จะหมุนเฟืองที่ช่วยดันทั้งตัวแท่นขึ้นจากน้ำยกขึ้นไว้บนฟ้าเรียกว่าแท่นขุดแบบขายันมันสามารถพาตัวเองไปอยู่บนแพลตฟอร์มเพื่อขุดเจาะพูดง่ายๆเหมือนการใช้ลิฟต์ยกรถแต่การยกแท่นขุดเจาะหนักเท่ากับการยกรถ 7,000 คันและทรงตัวบนเสาค้ำอยู่ที่กลางมหาสมุทรดังนั้นวิศวกรชาวดัชพอล โครเนอร์จึงมีเหตุให้ต้องกังวลเขากำลังจะยกโนเบิลเพียร์ขึ้นเตรียมพร้อมการยกขึ้นมอเตอร์ไฟฟ้า36 ตัวอยู่ที่ขาละ12ค่อยๆหมุนเฟืองเหล็กขนาดยักษ์เพื่อกันการติดขัดคนงานได้ทาจาระบีไว้บนเสาที่ต้องหมุนเฟืองขึ้นไปการติดของเฟือง1 ตัวอาจจบภารกิจนี้โดยที่ยังไม่ได้เริ่มท่านขุดเจาะค่อยๆยกตัวขึ้นหลังจาก60 นาทีที่ตึงเครียดท่านขุดก็ไปถึงจุดสูงสุดที่26 เมตรเหนือน้ำทะเลแต่มันก็ยังไม่พร้อมสำหรับการขุดเจาะปั้นจันของโนเบิลเพียร์ต้องถูกเลื่อนไปไว้ด้านบนของแพลตฟอร์มถาวรเหมือนแขนกลขนาดใหญ่จากนั้นสว่านจะถูกส่งผ่านแพลตฟอร์มทะลุลงไปถึงก้นทะเลทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้เชี่ยวชาญการขุดเจาะชาวดัชเดนิส สติลเลนเป็นผู้ดำเนินการเขาใช้งานลูกสูบขนาดใหญ่4 กระบอกที่ค่อยๆดันแขนกลขนาด840 ตันไปไว้บนเหนือแพลตฟอร์มลูกสูบแต่ละตัวมีพลังมากพอที่จะดันรถเบียร์ดิน6 คันได้เพราะมีพลังมหาศาลพวกเขาจึงต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดโอเคไหม พร้อมทำงานแล้วลูกสูบทั้ง4 ตัวต้องดันพร้อมกันเพื่อให้แขนเคลื่อนตรงไปข้างหน้าหากมีตัวไหนไปเร็วกว่าตัวอื่นแขนนี้จะออกไปนอกทางทำให้การดำเนินการทั้งหมดพังพินาศใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงในที่สุดแขนก็เข้าประจำที่และเครื่องจักรปีศาจนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเจาะน้ำมันบ่อใหม่และถึงแม้ว่านักวิทยาศาสตร์ระบุตำแหน่งที่จะเจาะแต่การแทงผ่านชั้นหินหนา8 ไมล์จนเจอแหล่งก๊าซธรรมชาติต้องใช้เวลา8 สัปดาห์ถ้าหากหาไปแล้วพบเลยและทีมงานบนโนเบิลเพียร์จะต้องตื่นตัวอยู่เสมอในขณะขุดเจาะเพราะอุบัติเหตุและความตายในทะเลเหนืออยู่ไม่ไกลตัวเลยเมื่อท่านสุดยอดขุดเจาะนี้เริ่มทำงานในทะเลเหนือก็จะเริ่มเสียเงิน $55,000 ต่อวันแม้ว่าจะอยู่ประจำตำแหน่งแล้วแต่การขุดเจาะก็ยังไม่เริ่มนั่นเป็นเพราะคนงานบนโนเบิลเพียร์คนที่ทำงานส่วนของการขุดเจาะจะต้องลำเลียงท่อมากกว่า500 อันจากดาดฟ้าขึ้นไปบนหอปั้นจันทร์ก้านเจาะจะถูกดันเข้าไปยังพื้นโลกหลายไมล์ครั้งละ1 ก้านแต่ละชิ้นก็จะยาว10 เมตรและหนักเกือบครึ่งตันต้องใช้แรงจากคนงานอยู่ไม่น้อยในการลากท่อเหล่านี้ขึ้นไปบนปั้นจันทร์บนชั้นขุดเจาะที่มีสว่านตั้งอยู่ชั้นขุดเจาะเป็นที่อันตรายที่สุดบนแท่น
และหน้าที่ของหัวหน้าคนงานโทนี่วิลชาร์คือทำให้แน่ใจว่าทุกคนระวังตัวอยู่ตลอด ต้องเช็คว่าวาล์วนี้พร้อมใช้ มันคือเซฟตี้วาล์วเราอาจต้องใช้ในกรณีฉุกเฉิน ที่นี่คนงานคนไหนประมาทอาจต้องพบจุดจบจากท่อที่แกว่งไปมา ถึงแม้โทนี่จะกังวลเรื่องความปลอดภัยแต่เขาก็ยังห่วงเรื่องของความเร็ว การขุดเจาะมักต้องพูดถึงความคุ้มค่าเงิน ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอะนะ เขาคาดไว้ว่าบ่อนี้ใช้เวลา 58 วันในการเจาะ ถ้ามากกว่านั้นเขาอาจจะโดนตำหนิเพื่อทำงานให้ได้เร็วขึ้น คนงานต้องต่อท่อ3 ชิ้นล่วงหน้าเอาไว้ และซ้อนรวมกันไว้ที่มุมหนึ่งบนพื้น เมื่อทั้งหมดวางเรียงเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มขุดเจาะ ได้เวลาที่แท่นนี้จะเริ่มสร้างผลกำไรอย่างที่หวังไว้ ไม่มีใครรับประกันว่าบ่อนี้จะมีน้ำมันหรือก๊าซไหม ที่จริงกว่าครึ่งของบ่อในพื้นที่ห่างไกล เจาะแล้วไม่พบอะไรเลย เพื่อเพิ่มโอกาส โทนี่ได้รวมทีมขุดเจาะมากประสบการณ์นำโดยช่างเจาะชาวมอร์ตาโนเอลแชมบรีแต่ทีมของโทนี่มีปัญหาใหญ่รออยู่ ลูกค้าจากแก๊สเดอะฟรองก์พวกเขาคิดว่าแหล่งก๊าซธรรมชาติตั้งอยู่เกือบ3 ไมล์ลงไปใต้ก้นทะเล เพื่อให้ได้มันมาทีมงานต้องเจาะเป็นมุมผ่านชั้นหิน 40 ชั้น โนเอลสามารถควบคุมทิศทางของการเจาะด้วยการเพิ่มหรือลดน้ำหนักของการเจาะภายใต้น้ำหนักมหาศาลนี้แม้แต่ท่อเหล็กก็ยังงอได้ แต่โนเอลจะต้องระวังเพราะว่าหินพวกนี้มีก้อนน้ำแรงดันสูงกระจายอยู่ ถ้าเจาะโดนแม้อันเดียวแรงดันอาจทำให้น้ำตีกลับขึ้นมาซึ่งอาจทำลายแหล่งน้ำมันหรือแม้แต่ตัวแท่นขุดเจาะเองด้วย ดังนั้นโนเอลต้องเจาะผ่านก้อนน้ำพวกนี้เหมือนใช้เส้นได้ที่อยู่ไกลออกไปเป็นไมล์และเขามองไม่เห็นเขาต้องเชื่อมั่นในเครื่องมือที่ใช้สว่านหัวเหลี่ยมมูลค่า $30,000 และเครื่องยนต์ 1,000 แรงม้าที่สามารถหมุนท่อหนัก 700 ตันโนเอลส่งก้านเจาะผ่านช่องลงไปยังพื้นมหาสมุทรจากนั้นมันก็เริ่มสกัดหินด้านล่างขุดทางเชื่อมต่อไปยังแหล่งก๊าซเมื่อท่อท่อนหนึ่งถูกดันผ่านช่องลงไปคนงานก็ต่อเสริมท่ออีกท่อนซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะดำเนินต่อไปจนกว่าพวกเขาจะเจอเป้าหมายต้องใช้เวลาอย่างน้อย8 สัปดาห์ถ้าทุกอย่างราบรื่นและผู้เจาะต้องตรวจดูมาตรวัดอย่างรอบคอบตลอดเวลาการที่ความดันตกหรือความเร็วเปลี่ยนแปลงอาจบ่งบอกถึงหายนะหัวเจาะหลุดอาจมีการที่หัวเจาะหลุดเนื่องจากผนังหลุมที่พังลงทำให้หัวเจาะยุบอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินแต่ช่างเจาะมีอาวุธลับในการป้องกันเหตุการณ์นี้น้ำโคลนในชั้นขุดเจาะมีโคลนอยู่ทุกที่แต่โคลนนี้ไม่สกปรกและไม่ได้มาจากใต้ทะเลจริงๆแล้วเป็นส่วนผสมพิเศษจากสารเคมีที่ถูกอัดลงไปในช่องเพื่อหล่อลื่นและหล่อเย็นดอกสว่านโคลนนี้ยังทำหน้าที่อื่นอีกน้ำหนักของมันช่วยต้านแรงดันจากผนังหลุมป้องกันไม่ให้พังปิดลงหินแต่ละชนิดที่จะเจาะผ่านใช้ส่วนผสมของโคลนที่ต่างกันการใช้ส่วนผสมที่ผิดอาจทำลายดอกสว่านและผนังช่องได้วิศวกรแมทธิว สโคฟิลด์จึงห้ามใช้โคลนผิดชนิดเด็ดขาดที่แลบของเขาลึกลงไปข้างใต้ตัวแท่นแมทธิวทดสอบและทดสอบส่วนผสมของโคลนจนกว่าจะได้สูตรที่สมบูรณ์จากนั้นคนงานก็ผสมโคลนออกมาใช้กว่าครึ่งล้านลิตรนั่นมากพอสำหรับสระว่ายน้ำ6 สระคล้ายกันกับเลือดในร่างกายเราโคลนจะถูกส่งผ่านระบบไหลเวียนที่ซับซ้อนภายในแท่นขุดเจาะเครื่องสูบยักษ์3 เครื่องบนแท่นจะส่งโคลนไปยังชั้นขุดเจาะจากนั้นก็ลงไปตามก้านเจาะเมื่อถึงสุดปลายช่องมันจะพ่นออกมาผ่านปลายดอกสว่านจนท่วมหลุมแล้วค่อยเริ่มเจาะต่อไปสิ่งที่ได้ติดมากับโคลนคือเศษหินที่ถูกเจาะเมื่อเศษโคลนและดินถูกดันขึ้นมายังปากหลุมก็จะถูกส่งไปแยกหินจากโคลนที่เครื่องจักร3 ตัวโคลนพิเศษนี้มีราคาสูงมากเกือบทุกหยดถูกนำมาใช้ใหม่ปัจจุบันกฎหมายอนุญาตให้ทิ้งเศษหินเหล่านี้กลับลงไปในทะเลหากพวกเขาใช้น้ำโคลนที่เป็นพิษเศษหินทุกเม็ดจะต้องถูกส่งกลับไปที่ฝั่งเพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อมผู้ประกอบการเคยทิ้งหินปนเปื้อนสารพิษพวกนี้กลับลงทะเลแต่ตอนนี้พวกเขามีความรับผิดชอบมากขึ้นที่จริงปัจจุบันนี้ทั่วทั้งโลก
มีน้ำมันดิบจากทะเลเพียงแค่ 5% ที่มาจากที่สำรวจและสกัดน้ำมันกุญแจสำคัญในการควบคุมมลพิษคือโครงสร้างระบบหมุนเวียนโคลนชั้นเยี่ยมและนี่ยังช่วยเรื่องความปลอดภัยหากมีโคลนไม่พอตอนที่หัวเจาะเจอเข้ากับก๊าซธรรมชาติก๊าซซึ่งง่ายต่อการระเบิดอาจดันขึ้นและติดไฟเป็นฝันร้ายสำหรับคนงานทุกคนคือการระเบิด มันเริ่มแล้วเร็วแล้วมีระเบิดไฟลุกบนแท่นไฟเพิ่ม ฤดูร้อนปี 1988 ระเบิดฉีกแท่นขุดเจาะอัลฟาไพเพอร์ในทะเลเหนือเป็นสิ่งเสี่ยงและทำให้โลกตระหนักถึงอันตรายของการขุดเจาะนอกชายฝั่ง วันหนาทึบไฟกำลังลามออกไป ก๊าซรั่วก่อให้เกิดระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวไม่มีเวลาสำหรับเตรียมการอพยพใดๆ ตอนนี้ไฟลามทั่วทั้งแพลตฟอร์ม ส่วนที่อยู่เหนือน้ำทะเลหมดแล้ว มันน่ากลัวมากเลย คนงาน 167 จาก 255 คนเสียชีวิต ส่วนใหญ่เป็นเพราะควันพิษ หลังสอบสวนอย่างเป็นทางการพบว่ามีการละเมิดกฎความปลอดภัยมากมายนำไปสู่การปฏิรูปครั้งใหญ่ เหตุการณ์ไฟเพื่ออัลฟาเลวร้ายที่สุดไม่ได้หมายความว่าจะเป็นหายนะครั้งสุดท้ายบนแท่นขุดเจาะ ฉะนั้นวันนี้บนแท่นขุดเจาะอย่างโนเบิลเพียร์คนงานจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมความปลอดภัยที่มีขึ้น ทุกคนโปรดทราบนี่คือการฝึกซ้อม วันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์นั่งร้านถล่มพบว่ามีคนงานหนึ่งคนถูกทับเอาไว้ ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนเส้นได้ แผนกฉุกเฉินครับ อาจจะมีคนที่ได้รับบาดเจ็บอีก พวกเขาจึงต้องเช็ครายชื่อทุกคนที่อยู่บนแท่นในช่วงที่วุ่นวายโนเอลแชมบรีและผู้ช่วยของเขาพอลเบรเฮอร์วัสรับหน้าที่ตรวจเช็คว่าทุกคนอยู่ครบ ใช่เขาอยู่นี่ หน่วยชูชีพที่2กำลังพูดอยู่ ตอนนี้มีทั้งหมด15 คนรวมตัวผมด้ ต ว อย นนี้เวลาทุ่มตรง จึงมีทั้งกะกลางวันและกะกลางคืนโนเบิลเพียร์พร้อมสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินทุกแบบ นี่คือการฝึกซ้อม หน่วยชูชีพไฮเทคซึ่งสามารถทนทานต่อน้ำที่เชี่ยวกรากเรือเร็วที่คอยช่วยหากมีคนตกน้ำและเรือกู้ภัยที่เตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงรอให้ความช่วยเหลือ ถึงเป็นเพียงการซ้อม แต่พวกเขาก็ทำให้เสมือนจริง ด้วยวิธีนี้หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริง พวกเขาจะไม่ต้องเสียเวลาคิดหรือแม้แต่ชีวิต เราเรียกเฮลิคอปเตอร์ให้มารับคุณแล้วโอเค ถ้าพวกเขาเรียกเฮลิคอปเตอร์จริงๆ มันจะใช้เวลามาที่นี่ 45 นาที และอีก 45 นาทีในการไปถึงโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในเนเธอร์แลนด์ มันไม่ทำให้รู้สึกดีเท่าไหร่ แต่นี่คือชีวิตจริงบนแท่นขุดเจาะ ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเสมอ และไม่ใช่แค่ในทะเลเหนือ อู่ต่อเรือที่สิงคโปร์ก็เช่นกัน พวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อเคลื่อนย้ายแท่นขุดเจาะใหม่ โดยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ที่ทะเลเหนือ 150 กิโลเมตรนอกชายฝั่งของเนเธอร์แลนด์ แท่นขุดเจาะโนเบิลเพียร์กำลังเร่งขุดเจาะหาก๊าซลึกลงไปเป็นไมล์ใต้กระแสน้ำเย็น เป็นงานที่อันตรายมาก ขณะเดียวกันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิงคโปร์มหานครบนเกาะ ผลงานของอู่ต่อเรือแคปเปลเฟลกำลังสร้างแท่นขุดเจาะขนาดใหญ่รุ่นใหม่ล่าสุด ให้ทันกำหนดส่งที่ใกล้เข้ามา มันเป็นงานที่อันตรายเช่นกัน เพราะอู่ต่อเรือมีอุบัติเหตุเกิดอยู่บ่อยครั้ง คนงานเผชิญกับความเสี่ยงอยู่บนที่สูง เครื่องเชื่อมเหล็กปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตที่คอยทำร้ายดวงตา วัสดุหนักแกว่งไปมาบนศีรษะ เพื่อป้องกันไม่ให้ทีมงานบาดเจ็บล้มตาย ทางอู่ต่อเรือสละเวลาการทำงานให้การประชุม เพื่อสร้างความปลอดภัยให้คนงานอย่างเข้มงวดแท่นขุดเจาะที่เพิ่งประกอบเสร็จในอู่เรือแห้งกำลังจะถูกส่งออกไป มันต้องย้ายไปที่ท่าเทียบเรือห่างออกไปไม่กี่ร้อยเมตร ซึ่งคนงานต้องใช้เวลา6 เดือนกว่าจะทำเสร็จ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแท่นนี้เป็น1 ใน 3แท่นยักษ์ที่รอการส่งออกจากอู่2 แท่นที่เหลือขวางทางมันอยู่ อันหนึ่งเป็นแบบขาหยั่งส่วนอีกอันเป็นแท่นขุดเจาะแบบลอยน้ำตามทฤษฎีมันทำได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ปล่อยน้ำเข้าไปในอู่เรือให้แท่นลอยน้ำแล้วจึงเปิดประตูและลากแท่นขุดเจาะออกมาทีละอันแต่ในความเป็นจริงการทำแบบนี้ไม่ง่ายเลยขั้นตอนที่ว่ามีความซับซ้อนมากและพวกเขากำหนดเวลาไว้เพียง3 วันสำหรับการย้ายทั้ง3 แท่นไม่ใช่แค่นั้นการดำเนินการนี้เต็มไปด้วยอันตรายแท่นมีขนาดใหญ่มากและมีที่ว่างระหว่างกันเพียงนิดเดียวซึ่งถ้ามันชนกันเองระหว่างย้ายหรือชนเข้ากับกำแพงอู่อาจเกิดความวินาศได้เลย เราต้องระวังกันอย่างมากเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดความเสียหายกับแท่นหรือว่าอู่เรือ จะทำให้เราสูญเสียเงินหลายล้านดอลลาร์ กระบวนการขนย้ายแท่นขุดเจาะออกจากอู่เรียกว่าการถอยออก พวกเขาเร่งทำให้ทันกำหนดเวลาที่เร่งรีบเพื่อถอยแท่นพวกนี้ออกมา
เพราะว่าพื้นที่อู่แห้งเป็นส่วนมีค่าที่สำคัญที่สุดในอู่ต่อเรือ เพื่อให้การทำงานส่วนอื่นๆเป็นไปตามกำหนดพวกเขาต้องรีบเคลียร์อู่เรือให้พร้อมสำหรับการประกอบแท่นต่อไปแต่ถ้าพวกเขาไม่ระวังการถอยออกอาจก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเพราะอู่เรือที่ใช้ประกอบแท่นจะเต็มไปด้วยฝุ่นผงของทองแดงและเหล็กซึ่งมันเป็นขยะถ้าเขาไม่โกยออกให้หมดเศษโลหะเหล่านี้จะกลายเป็นมลพิษในท้องทะเลสิงคโปร์ก่อนช่วงสายคนงานก็ทำความสะอาดเสร็จพวกเขายกธงแดงเพื่อให้สัญญาณว่าพร้อมจะเปิดวาล์วเพื่อปล่อยน้ำเข้าแล้วน้ำดูเหมือนค่อยๆไหลเข้าทีละน้อยต้องใช้เวลาทั้งคืนในการเติมน้ำให้เต็มอู่และเวลาก็ผ่านไปเช้าวันรุ่งขึ้นระดับน้ำในอู่เรือได้เพียงแค่25 ฟุตซึ่งสูงไม่พอความล่าช้าอย่างคาดไม่ถึงนี้เสียหายมากและเสียเวลาคนเหล่านี้ที่รออยู่รอบๆลิมอูสิงหรือกัปตันหลิมเป็นคนรับผิดชอบการถอยแท่นทำเสร็จให้ทันเวลาคือหน้าที่ของเขาซึ่งเขารู้ดีว่าการถอยแท่นมักจะมีความเสี่ยงมันไม่ใช่เรื่องที่ใครก็จะทำได้ง่ายๆคุณต้องมีทักษะพิเศษในการจัดการเคลื่อนย้ายแท่นโดยไม่ให้ชนกับอะไรเลยโอเคคุณต้องย้ายมันออกมาราบรื่นและเรื่อยๆแต่ความราบรื่นและเรื่อยๆอาจไม่ใช่สำหรับวันนี้ปัญหาคือคาดการว่าจะมีลมและฝนถ้ามีพายุเข้าเขาจะเป็นต้องหยุดการถอยแท่นและนั่นอาจพังกำหนดการของเขาเลยเรือโยง3 ลำมารออยู่แล้วเพราะว่าแท่นขุดไม่มีเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนตัวเองออกจากอู่กัปตันหลิมออกคำสั่งให้เปิดประตูโอเคจอห์นนี่เปิดประตูได้ประตูค่อยๆลดลงช้าๆทีละนิดพอก่อนยกได้แล้วในที่สุดเรือโยงก็เริ่มทำการลากและแท่นขุดเจาะแบบลอดน้ำขนาดยักษ์ก็เริ่มเคลื่อนออกไปยังหน้าน้ำแต่แล้วกัปตันหลิมก็โชคร้ายสภาพอากาศไม่เป็นใจเขาต้องสั่งการด่วนให้ปิดประตูเพื่อป้องกันแท่นขุดเจาะทั้ง3 ตัวไม่ให้ขยับขยื่นจากเพราะอะไรก็ตามเราไม่มีทางเลือกนอกจากปิดประตูกลับมาแล้วเราจะดำเนินการต่อเมื่อสภาพอากาศเป็นปกติแล้วนะครับเวลาผ่านไป2 ชั่วโมงกว่าพายุจะสงบพอได้เวลากัปตันหลิมรีบใช้โอกาสนี้เขาสั่งให้เรือโยงลากแท่นขุดออกไปยังอ่าวแท่นขุดนี้ใหญ่ยักษ์มากแม้แต่เรือโยงกำลังสูงยังต้องใช้เวลาในการเร่งความเร็วในที่สุดแท่นขุดก็ผ่านประตูออกไปแล้ว1แต่ยังเหลืออีก2 อันรออยู่และตอนนี้ก็ล่าช้ามากแล้วพวกเขารีบลากแท่นที่2ที่อยู่ใกล้ประตูก่อนที่อากาศจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งที่กัปตันหลิมสั่งการต่อแท่นขุดเริ่มเคลื่อนตัวออกซึ่งโชคดีที่ลมสงบยาวนานพอและแล้วแท่นขุดอันที่2ก็ผ่านประตูและออกมาสู่หน้าน้ำได้แต่ว่าช้าเกินที่จะย้ายแท่นที่3ออกพวกเขาต้องรอจนถึงพรุ่งนี้เช้าวันถัดมาทะเลเชี่ยวกรากและลมพัดแรงมากกัปตันหลิมพยายามที่จะมองเหตุการณ์นี้ในแง่ดีทุกอย่างราบรื่นยกเว้นสภาพอากาศซึ่งปั่นป่วนนิดหน่อยในเช้านี้ครับเขารู้ดีว่าจากกำหนดการเขาล่าช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วทั้งที่มีลมอยู่แต่เขาก็ได้สั่งให้เปิดประตูออกแล้วเรือโยงก็พาแท่นขุดไปยังบ้านใหม่ที่ท่าเทียบเรือซึ่งกัปตันหลิมคอยสั่งการอยู่ที่นั่นมันเบียดกันแน่นตรงนั้นเขามาใกล้อีก1 เมตรโอเคในที่สุดก็เทียบท่าตอนนี้แท่นต้องตั้งได้ด้วย3 ขาของมันเองจึงจะเสร็จเรียบร้อยแต่ระบบขายังไม่ได้ทดสอบถ้าผิดพลาดมันจะเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่มอเตอร์36 ตัวกำลังทำงานสำหรับการทดสอบครั้งแรกแท่นขุดนี้ยกตัวขึ้นจากน้ำมันผ่านการทดสอบแต่มันยังไม่สำเร็จลุล่วงยังต้องใช้เวลาทำงานหนักอีก6 เดือนกว่าจะเสร็จสิ้นการก่อสร้างหลังจาก2 วันสุดหวาดเสียวกัปตันหลิมจึงได้หายใจทั่วท้อง
อูเรือพร้อมแล้วสำหรับการต่อไปถึงแม้เขาจะดูแลและคอยสั่งการอย่างดีในช่วงขั้นตอนการเคลื่อนย้ายแท่นแต่อย่างไรก็ดีที่ทะเลเหนือภารกิจของโนเบิลเพียสก็ต้องหยุดชะงักลงกลับมาที่ทะเลเหนือทีมงานของโนเบิลเพียสแท่นขุดเจาะขนาดยักษ์ได้มาถึงระดับความลึกมากกว่า 3,000 เมตรใต้พื้นทะเลแต่ตอนนี้มีบางอย่างผิดพลาดช่วง 12 ชั่วโมงมานี้เขาเจาะไปได้แค่ 24 เมตรซึ่งต่ำกว่าที่คาดไว้ถึง 150 เมตรมันจะต้องชนเข้ากับอุปสรรคบางอย่างแต่เครื่องวัดก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆความดันในหลุมคงที่และหัวเจาะก็หมุนอย่างต่อเนื่องดังนั้นเขาต้องไปหาคำอธิบายจากที่อื่นสิ่งแรกที่พวกเขาเช็คคือเศษหินที่ได้มาจากหลุมตัวอย่างจากพวกมันแสดงให้เห็นถึงชนิดของชั้นหินที่กำลังเจาะผ่านอยู่ตอนนี้ดูเหมือนเป็นชนิดแข็งอย่างหินแกรนิตหรือหินอ่อนอาจให้คำตอบเรื่องการล่าช้าได้แต่ภายหลังตรวจสอบโดยละเอียดทอมแรนจี้พบเพียงแค่เกลือเครื่องเจาะควรผ่านชั้นเกลือได้เร็วกว่าที่ทำอยู่ตอนนี้ 8 เท่าเห็นได้ชัดว่าปัญหาไม่ได้มาจากวัสดุที่กำลังเจาะผ่านซึ่งอาจเป็นข่าวร้ายหัวหน้าทีมโทนี่วิลชาร์คิดว่าปัญหานี้ก็คือบ่อที่ไม่ควรเจาะก็บางทีมันจะมีบ่อที่ไม่ควรไปเจาะมันนะครับ บางครั้งปัญหามันใหญ่จนแก้ไขไม่ได้แล้วมันก็ไม่คุ้มค่าที่จะเสียแบบว่ากำไรที่ได้อาจจะไม่เหลือเลยครับถ้าพิสูจน์แล้วว่าเจาะไม่ได้จะต้องเสียเวลาเปล่า 40 วันและสูญเสียเงินกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์โทนี่รู้ว่าวิธีเดียวที่จะหาต้นเหตุคือดึงก้านเจาะทั้งหมด 3,000 เมตรออกมาเช็คซึ่งนี่เป็นงานที่แย่ที่สุดท่อต้องถูกดึงขึ้นมาชิ้นยาว 30 เมตรแล้วไปเก็บไว้ที่มุมหนึ่งมันน่าเหน็ดเหนื่อยยุ่งยากน้ำโคลนเลอะเทอะไปทั่วท่อเหล็กดังๆกว่า 300 ชิ้นต้องขึ้นมาจากทะเลทีละอันงานนี้ใหญ่เกินที่ทีมงานจะทำด้วยตัวเองเป็นเหตุผลที่คาร์ล เกรกนั่งอยู่บนปั้นจันทร์สูง 45 เมตรโอเคเขาใช้แขนกดยึดเข้าที่ปลายของแต่ละท่อและวางไปในรางอย่างปลอดภัยแต่การประสานงานเพื่อเคลื่อนย้ายท่อยาว 30 เมตรนั้นเสี่ยงมากโดยเฉพาะเมื่อมีคนวุ่นวายอยู่ที่ปลายด้านล่างเหมือนมดเล็กๆข่าวมองไม่เห็นคนเหล่านี้โดยตรงทั้งหมดเขาอาศัยจอมอนิเตอร์และสัญญาณมือถึงแม้ใช้วิธีสื่อสารนี้ก็จะเป็นงานที่เสี่ยงมากถ้าเขาอ้าปากทีมออกเร็วเกินไปท่อคงตกใส่คนงานอย่างแน่นอนหมดเวลาไป 8 ชั่วโมงในการเอาท่อทั้งหมดออกจากหลุมความพยายามอย่างหนักนี้อาจสูญเปล่าถ้าโทนี่ตรวจสอบหาสาเหตุไม่ได้แต่เมื่อท่ออันสุดท้ายโผล่ขึ้นมาก็เห็นได้ทันทีว่าอะไรขัดขวางความคืบหน้าเอาไว้หัวเจาะที่ยับเยินจากการตรวจสอบพบว่าฟันเหลี่ยมที่หัวเจาะแตกไปหลายอันระหว่างการขุดจากการหมุนปั่นในหลุมฟันเหลี่ยมที่แข็งมากเหล่านี้ถูกบดแตกไปเกิดความเสียหายมหาศาลฟันตัดหลายอันนี่หายไปเลยนะเนี่ยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ทั้งหมดนี่หายไปหมดเลยนะเห็นไหมทีมงานจึงเปลี่ยนหัวเจาะอีกอันความหวังใหม่ถูกหยิบมาใช้และติดไปกับท่ออันแรกและแล้วก็ส่งหัวเจาะใหม่เข้าไปในหลุมเชื่อมต่อท่อ300 อันกลับเข้าทีละอันมันต้องใช้เวลาอีก 8 ชั่วโมงกว่าจะถึงก้นหลุมนี่ควรทำให้การเจาะเดินหน้าอีกครั้งแต่ก็เสียเวลาไปมากเลยทีเดียววันนี้เป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยของผู้ช่วยคนเก่งพอล เบลเฮอร์วาสเมื่อไม่มีหน้าที่อะไรแล้วที่ชั้นขุดเจาะเราทีมงานจึงปิดจ็อบวันนี้พอลใช้เวลา8 จาก 12 ชั่วโมงในการทำงานดึงก้านเจาะขึ้นในที่สุดก็หมดกะของเขาหากคุณทำงาน 12 ชั่วโมงและนอน 8 ชั่วโมงก็แทบจะไม่เหลือเวลาทำอย่างอื่นเลยและถ้าคุณเหงื่อโชกสกปรก
ชีวิตคงย่ำแย่จนกว่าจะได้ทำความสะอาด หากคุณเหนื่อยมากแล้วเหมือนพอลท่านขุดเจาะก็ดูจะมีบันไดเยอะเกินไปหน่อย นี่เป็นห้องพักของผมครับ พอต้องแชร์ห้องแคบๆเหมือนทุกคนบนที่นี้ แต่เพื่อนร่วมห้องจะไม่ค่อยเจอกัน พอทำกะกลางวันและเพื่อนเขาทำกะกลางคืน บนท่านขุดเจาะไม่มีอะไรสำคัญเท่าขาตั้ง ท่านขุดอเล็กซานเดอร์คีแลนด์พิสูจน์ให้เห็นเมื่อมันพังลงในพายุปี 1980 คนงาน 123 คนตาย สาเหตุคือขาที่พังลง ความผิดพลาดจากขาส่วนเดียวอาจนำไปสู่ความหายนะ ซึ่งเป็นความท้าทายอย่างมากในการออกแบบและก่อสร้างขาตั้ง ซึ่งสามารถทนกับสภาพอากาศที่รุนแรง นั่นเป็นปัญหาที่วิศวกรจากสิงคโปร์กำลังรับมือ วิศวกรอาวุโสชีเหม็งคังกำลังทดสอบแบบของขาท่านขุดเจาะอันใหม่ เขาโจมตีขาตั้งด้วยพายุความแรงเสมือนจริง ขณะที่กำลังตรงขาเพิ่มหรือลดลง สีของภาพจะเปลี่ยน สีแดงหมายถึงความรุนแรงที่สุด เมื่อเขาวิเคราะห์ได้แล้วว่าความแรงตรงไหนเลวร้ายที่สุด เขาจะออกแบบส่วนนั้นใหม่เพื่อสร้างความแข็งแรง นี่เป็นส่วนของขาตั้งใหม่ที่เตรียมพร้อมจะขนย้ายไปที่แท่นขุดเจาะที่เพิ่งถอยออกจากอู่ตัวหอคอยสูง 34 เมตร และหนักเท่ากับช้างพลาย 35 เชือกพวกเขาจะย้ายโครงสร้างมหึมานี้ไปที่แท่นขุดเจาะได้อย่างไร ไม่มีเครนที่อู่เรือตัวไหนจะรับงานนี้ได้ เขาจึงเรียกใช้เฮอร์คิวลิสเอเชียนเฮอร์คิวลิส2ตัวนั้นเครนลอยน้ำสูง 125 เมตรหนึ่งในเครนที่ใหญ่ที่สุดมันทรงพลังมากสามารถยกส่วนของขาตั้งได้ทีละหลายๆอัน แต่ว่าการยึดขาตั้งไว้กับเครนก็เป็นงานหนักอยู่ดีจึงต้องรีดใช้ไอ้แมงมุมคนงานมักจะใช้สายรัดหรือนั่งร้านเป็นเครื่องป้องกันเวลาขึ้นไปที่สูงแต่คนพวกนี้ได้รับการฝึกพิเศษปีนบันไดสูง 30 เมตรได้ด้วยตัวเปล่าเมื่อพวกเขาขึ้นไปถึงแท่นสูงเหนืออู่ต่อเรือกลุ่มคนเหล่านี้จะผูกสายเคเบิลหน้าห้อยลงมาจากเครนและคล้องพวกมันไว้ตามมุมของขาตั้งเสร็จแล้วก็กลับลงมาบนพื้นแล้วก็ปล่อยตัวขึ้นเมื่อห้อยอยู่บนเครนยักษ์ชิ้นส่วนยาว 34 เมตรดูเหมือนของเล่นเด็กไปเลยขณะที่เครนใกล้เข้ามาคนงานที่อยู่กับแท่นขุดเจาะก็รีบเตรียมพร้อมสำหรับขาตั้งส่วนใหม่ขั้นสุดท้ายเชื่อมติดคนงานต้องจัดขาส่วนใหม่ให้ตรงกับของเก่าตอนนี้ทั้งสองชิ้นต้องติดกันแบบถาวรด้วยการเชื่อมอย่างดีในอีกสัปดาห์พวกเขายังคงต้องต่อชิ้นส่วนจนกว่าขาตั้งจะมีความสูง 130 เมตรนั่นเป็นความสูงเกือบจะเท่าพีระมิดในอียิปต์แต่ยังต้องทำอีกหลายอย่างกว่าแท่นนี้จะเสร็จไม่ใช่แค่ต่อชิ้นส่วนขาและใกล้ถึงกำหนดส่งแล้วกลับไปที่ทะเลเหนือบนแท่นขุดเจาะโนเบิลเพียร์การขุดเจาะดำเนินต่อไปตอนนี้หัวเจาะมุดลงไปได้กว่า 3,500 เมตรใต้แท่นขุดแล้วและงานนี้ก็มาถึงอีกจุดสำคัญหัวเจาะเข้าไปใกล้ก้อนน้ำ2 ก้อนที่มีแรงดันสูงมากถ้าเจาะโดนมันน้ำเค็มจะพุ่งสวนขึ้นมาอาจจะทำลายหลุมและระเบิดแท่นขุดเจาะได้โนเอลแชมบรีต้องกำหนดทิศทางการเจาะไประหว่างจุดเสี่ยงนี้ด้วยการเพิ่มหรือลดน้ำหนักของก้านเจาะเขาสามารถบังคับหัวเจาะที่ก้นหลุมและเปลี่ยนทิศทางของมันได้แต่ถ้าหัวเจาะอยู่ห่างออกไปตั้ง3 กิโลเมตรเขาก็ต้องกำหนดทิศทางมันในที่มืดตัวช่วยเดียวของเขามาจากเครื่องมือใกล้ๆหัวเจาะที่ส่งข้อมูลตำแหน่งและทิศทางแต่ว่าตอนนี้โนเอลไม่ได้สัญญาณจากเครื่องมันเป็นเส้นตรงครับตอนนี้เราไม่รู้อะไรเลยข้างล่างนั่นน่ะทีมของโนเอลไม่มีทางรู้เลยว่า
เจาะเข้าไปใกล้ก้อนน้ำแรงดันสูงนั่นมากแค่ไหน ดังนั้นพวกเขาต้องหยุดการเจาะทันที เขาทำการทดสอบ หวังให้เป็นแค่ความผิดพลาดจากคอมพิวเตอร์ แต่ก็ยังคงไม่มีสัญญาณ คุณเห็นไหมว่าความดันมันลดลงไปนี่ไงครับ ถ้างั้นปัญหาไม่ได้มาจากโปรแกรม แต่เป็นเครื่องมือ ครับ ที่อยู่ตรงก้นหลุมห่างออกไป 3,500 เมตร ใช่ เป็นที่หัวเจาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เหลือเชื่อว่าพวกเขาต้องดึงท่อทั้งหมด 400 ชิ้นกลับขึ้นมาจากหลุม เป็นครั้งที่2ในรอบ 3 วัน 8 ชั่วโมงผ่านไป ท่อชิ้นสุดท้ายซึ่งมีเครื่องตรวจสอบมาถึงข้างบน แต่เครื่องตรวจสอบราคา $700,000 ติดอยู่ข้างใน มันเป็นอุปกรณ์ไฮเทคจึงต้องพยายามทำอย่างเบามือ แต่เครื่องตรวจไม่ยอมขยับ จึงไม่มีทางเลือกนอกจากรุนแรงกับมัน จะไว้ให้แน่นๆเอาเลย ในที่สุดก็ออก แต่ไม่มีเวลามาซ่อมแล้ว โชคดีที่มีอันสำรองอยู่ 12 ชั่วโมงต่อมาเครื่องเจาะพร้อมเครื่องตรวจสอบใหม่ก็กลับลงไปทำงานที่ก้นหลุม ซึ่งเครื่องใช้งานได้ สัญญาณแสดงให้เห็นว่าหัวเจาะกำลังเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างจุดเสี่ยง ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตราบใดที่เราอยู่ห่างจาก2 จุดนี้ จุดที่1และจุดที่2เราก็น่าจะดำเนินการได้อย่างเรียบร้อยว่าไหม ใช่ แต่พวกเขายังเหลืออีก 300 เมตร กว่าจะถึงเป้าหมาย โชคดีที่เครื่องตรวจสอบที่พังเป็นอุปสรรคสุดท้ายแล้ว หลายวันต่อมาโนเบิลเพียร์ก็พิชิตแหล่งก๊าซธรรมชาติ ต้องใช้เวลาถึง2 สัปดาห์เพื่อถอนการเจาะและแทนที่ด้วยแนวคอนกรีต จากนั้นบ่อก๊าซก็เชื่อมต่อกับแนวท่อเพื่อไปยังชายฝั่ง ภารกิจของโนเบิลเพียร์สำเร็จลง และมันจะถอนตัวออกจากแพลตฟอร์มนี้ แล้วถูกลากไปยังจุดหมายต่อไป ที่ไหนสักแห่งในทะเลเหนือกลับมาที่สิงคโปร์หลังจากกว่า2 ปีของความกดดันอย่างต่อเนื่องแท่นขุดเจาะใหม่ก็เสร็จทันเวลาและไม่เกินงบ ขาตั้งของมันสูงถึง150 เมตรเหนือน้ำทะเล เรือโยงกำลังลากมันออกทะเล เป็นการเริ่มต้นการเดินทางไปยังจุดหมายแรก นอกชายฝั่งทางตะวันตกของออสเตรเลีย เมื่อถึงที่นั่น มันจะตั้งขาและเริ่มทำงานด้วยค่าจ้างที่สูงถึง $15,000 ต่อวัน แต่ที่อู่ต่อเรือก็ไม่ได้มีการพักแม้แต่วินาทีเดียว เพราะความต้องการใช้น้ำมันของโลกเพิ่มมากขึ้นผลักดันอู่ต่อเรือให้สร้างแท่นขุดเจาะที่ยิ่งใหญ่อลังการ และทรงประสิทธิภาพกว่าที่เคย